สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมค่ะนั่นก็คือเมนูปลาทูทอดขมิ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะส่วนผสมของเมนูปลาทูทอดขมิ้นนะคะก็จะมีปลาทูสดค่ะขมิ้นผงค่ะหรือจะใช้เป็นขมิ้นชันก็ได้นะคะกระเทียมค่ะกะปิเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูปลาทูทอดขมิ้นกันเลยนะคะเริ่มจากการทำส่วนผสมที่ใช้สำหรับการหมักตัวปลาก่อนนะคะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะกะปิพริกไทยใส่เกลือลงไปค่ะแล้วก็ผงขมิ้นค่ะเราจะโขลกทุกอย่างรวมกันเลยค่ะตอนนี้นะคะส่วนผสมก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปหมักตัวปลากันค่ะเรามาบ้างปลากันต่อเลยนะคะเราจะบ้างกันเป็นแนวยาวอย่างนี้นะคะเพื่อให้ตัวเครื่องแกงเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาได้นะคะพอเราบ้างตัวปลาเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาตัวเครื่องแกงที่เราโขลกเสร็จแล้วนะคะเกี่ยลงไปบนเนื้อปลาเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะหมักทิ้งเอาไว้นะคะประมาณ20 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวเนื้อปลานี้นะคะไปลงทอดกันค่ะหลังจากที่เราหมักปลาทูกับขมิ้นเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาลงทอดกันค่ะตั้งน้ำมันจนเดือดแล้วนะคะก็ใส่ลงไปเลยเราจะทอดจนปลาของเรานะคะสุกเหลืองกรอบนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลาทูทอดขมิ้นนะคะทำง่ายมากๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามดูนะคะสามารถไปติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ